สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนทำบัตเตอร์ครีมทนร้อนสูตรประหยัดต้นทุนเป็นบัตเตอร์ครีมที่เหมาะสำหรับการแต่งหน้าเค้กก็คือบัตเตอร์ครีม 2 in 1 นั่นเองเป็นบัตเตอร์ครีมที่ผสมเสร็จแล้วพร้อมตีเป็นบัตเตอร์ครีมที่เหมาะกับเวลาเร่งรีบและต้องการประหยัดต้นทุนและคลิปนี้จะแนะนำวิธีการบีบครีมกับการใช้หัวบีบแบบต่างๆด้วยเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะสูตรนี้จะใช้บัตเตอร์ครีม 2 in 1 400 กรัมถ้าเพื่อนๆใช้ตามสูตรก็แนะนำให้ใช้เครื่องตีแบบตั้งโต๊ะโดยใช้หัวตีแบบใบไม้จะเริ่มตีด้วยความเร็วปานกลางค่อนไปทางสูงตีไปประมาณ5นาทีให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถเนื่องจากปริมาณครีมค่อนข้างเยอะถ้าเราตีติดต่อกันนานๆอาจทำให้เครื่องร้อนได้จากนั้นก็เปิดเครื่องแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วปานกลางค่อนไปทางสูงเหมือนเดิมแล้วก็ตีต่ออีกประมาณ5นาทีจากนั้นก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถทำแบบนี้ไปประมาณ 4-5 ครั้งจนกระทั่งส่วนผสมขึ้นฟูระยะเวลาการตีให้ขึ้นฟูอาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและเครื่องที่ใช้เมื่อตีจนขึ้นฟูได้ประมาณนี้แล้วเนื้อครีมจะมีความเบาก็ให้เราหยุดเครื่องปาดโถจากนั้นใส่นมข้นหวานลงไปแจ็คใส่350 กรัมถ้าเพื่อนๆชอบหวานอีกหน่อยก็สามารถเพิ่มเติมได้เติมเกลือลงไปเล็กน้อยตามด้วยกลิ่นวานิลาหรือจะเปลี่ยนเป็นกลิ่นนมเนยหรือกลิ่นอื่นตามชอบจากนั้นตีส่วนผสมต่อด้วยความเร็วปานกลางค่อนไปทางสูงเหมือนเดิมตีจนส่วนผสมขึ้นฟูอีกครั้งจากนั้นหยุดเครื่องและปาดโถมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแจ็คจะตีส่วนผสมด้วยความเร็วต่ำอีกครั้งเพื่อตัดอากาศเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วเราก็จะได้บัตเตอร์ครีมทนร้อนที่พร้อมใช้งานแล้วค่ะบัตเตอร์ครีม 2 in 1 สูตรนี้เหมาะกับการนำไปตกแต่งหน้าเค้กเป็นบัตเตอร์ครีมสูตรทนร้อนสามารถอยู่ในอุณหภูมิปกติได้และยังสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานหากใช้ไม่หมดเพียงแค่เก็บใส่กล่องที่ปิดสนิทแล้วก็แช่เย็นไว้เป็นบัตเตอร์ครีมที่สามารถนำไปผสมสีแล้วก็นำไปตกแต่งได้ตามต้องการลักษณะของบัตเตอร์ครีมจะมีความฟูแล้วก็คงรูปไม่เหลวง่ายเหมาะแก่การนำไปบีบตกแต่งหน้าเค้กวันนี้จะทดลองใช้หัวบีบเบอร์ 1M ทดลองบีบเป็นรูปดอกไม้ง่ายๆหัวบีบ 6Bบีบง่ายลายสวยมือใหม่ก็หัดบีบได้สบายหัวบีบเบอร์ 15บีบออกมาได้เป็นรูปดาวเล็กๆแบบนี้หรือจะนำเป็นบีบเป็นเกลียวก็สวยงามหัวบีบเบอร์ 2F ก็ได้ลายสวยแปลกตาตัวบัตเตอร์ครีมจะมีความคงรูปไม่เหลวยกขึ้นแบบนี้ก็ไม่ไหลลื่นลงขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ